ชื่อชาวลกเรือนน่าอัศจรรย์ฉันกลายเป็นชายหน้าชังเธอเริ่มหันหลังให้กับความรักที่มีฉันยังทนได้ทุกกรณีแต่การที่เธอเริ่มมีชายคนชั่วนี้เสียครั้งได้โปรดเถิดยอดชีวิตอย่าให้เกิดนี้ฉันมาสอนเลยวันนั้นเพราะมันจะเกิดงานสองงานจัดขึ้นพร้อมกันคืองานทำศพของฉันและงานวันวิวาห์ของเธอได้โปรดเถิดยอดชีวิตอย่าให้เกิดนี้การวิวาห์สองเลยวันนั้นเพราะมันจะเกิดงานสองงานจัดขึ้นพร้อมกันคืองาน